ตัวนี้ออกก่อนเอาตัวน้อยออกก่อนนี่มาเอามองที่มันกับหัวนี่ออกเพราะว่าเดี๋ยวหัวสิหักภาพแตกขนาดนั้นตัวจะป่ามาเอาตัวนี้ลงปัญหา